ากาศดีเลยครับพี่ร่มรื่นเป็นแบบบ้านชั้นเดียวที่อยู่กลางสวนนะครับใช่ครับเดี๋ยวเริ่มจากให้พี่ดอนเล่าให้ผมฟังนิดนึงว่าทำไมถึงมาสร้างบ้านหลังนี้ได้เราจะเห็นว่าบ้านมันอยู่ในพื้นที่กับบ้านเดิมด้วยใช่ไหมฮะใช่ครับตรงเนี้ยมันมีบ้านเก่าของผมที่คุณพ่อคุณแม่ก็ยังอยู่ปัจจุบันเนี้ยที่เราเห็นอยู่ข้างหลังใช่อันนั้นก็คืออยู่กันมา40ปีละครับเสร็จแล้วเมื่อ30ปีที่แล้วเขาก็มาซื้อที่ตรงเนี้ยเพิ่มไว้แล้วก็ไปชักชวนให้คุณป้าครับย้ายมาอยู่ด้วยก็เลยคล้ายๆเป็นคอมเพลของแฟมิลี่กันเกิดขึ้นนะครับ3ปีที่แล้วคุณพ่อเริ่มแก่ละเริ่มชราแล้วเขาก็เลยมีความคิดว่าจะย้ายลงมาอยู่ข้างล่างกันพยายามจะออกแบบว่าเหมือนคล้ายๆเป็น extension บ้านที่ยังใช้ facility เก่าเยอะพอสมควรอยู่เลยออกมาเป็นก้อนนี้เป็นบ้านค่อนข้าง simple ที่มีห้องนั่งเล่นแล้วก็มีห้องคล้ายๆสามารถเป็นห้องนอนได้2ห้องและในเนื้อที่ประมาณเกือบ1 ไร่เนี่ยครับพี่ดอนมีวิธีการคิดยังไงทำไมถึงเลือกที่จะวางตัวบ้านที่ต่อขยายเนี่ยเอาไว้ชิดฝั่งนี้แล้วก็ต้องเป็นแนวอย่างนี้ด้วยนะจริงๆสามารถวางได้หลากหลายเลยรวมถึงการจะสร้างมากกว่าชั้นเดียวก็ได้นะใช่ครับมันต้องรีเฟอร์ไปถึงบ้านเก่าก่อนคุณพ่อเป็นหมอแต่ว่าเขาอยากเป็นสถาปนิกครับเขาช่วยเลือกสถาปนิกมากออกมาสไตล์นี้เสร็จแล้วเขาก็ไปเชิญให้สถาปนิกเนี่ยออกแบบให้บ้านญาติอยู่อีกเพราะฉะนั้นบ้าน2หลังเนี่ยมันจะมีความคล้ายคลึงกันทั้งในเชิงของสไตล์และการวางเลเยอร์คือเป็นบ้านทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าวางแนวยาวเปิดหน้ารับทิศเหนือทิศใต้เหมือนกันผมมองว่าบ้านเราเนี่ยมาวางไว้ตรงนี้ก็ค่อนข้างเคารพคุณพ่อก็เลยจะวางบ้านเป็นหลักการคล้ายเป็นภาษาต่อเนื่องแต่พยายามก็ยังหา identity ของตัวเองด้วยให้มีความเป็นปัจจุบันอยู่หรือมีอะไรเป็นตัวเราอยู่เกิดขึ้นก็เลยเป็นแนวทางว่าเราจะทำบ้านเป็นทรงแนวยาวบ้านจั่วเหมือนของบ้านคุณพ่อไว้คราวนี้มาต่ออีกก็คือว่ามันมีเพนพอยต์จากบ้านเก่ามันรู้สึกว่าบ้านมันอยู่แล้วมันค่อนข้างอึดอัดที่ไม่ได้ extend เข้าหา landscape หรือทำ outdoor เนี่ยได้เต็มที่มากทั้งที่บ้านมันใหญ่และมีที่ใหญ่ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้เว้ยไอเนี่ยมันเป็นเพนพอยต์ชั้นที่ว่าพอย้ายมาทำที่เนี่ยฉันต้องทำยังไงที่จะใช้ประโยชน์ของสนามหญ้าให้ได้มากสุดเท่าที่จะทำได้แล้วก็เป็นความคิดเรื่องที่2คือว่าเนื่องจากมันเป็นตอนแรกที่สร้างว่าเป็นบ้าน extension เนี่ยก็อยากมีความรู้สึกว่ามันมีความรู้สึกว่าผูกพันหรือ connect กับบ้านเก่าให้เยอะๆหน่อยก็เลยเป็นที่มาว่าเราต้องวางบ้านแนวยาวขนานไปกับบ้านเก่าแล้วก็เลือกว่าถ้าเกิดต้องการให้มัน connect กับบ้านเก่าจริงๆเนี่ยที่บ้านเก่ามันมีคอร์ดยาร์ดหลังบ้านที่เมื่อก่อนคนไม่ค่อยได้ใช้ผมก็เลยมองว่าถ้าเกิดเราทุบกำแพงบ้านเก่าทิ้งแล้ววางบ้านใหม่เนี่ยติดกับแนวตรงนั้นเลยมันน่าจะเกิดกันว่ามันมีคอร์ดยาร์ดเพิ่มขึ้นมาอีกคอร์ดนึงที่เป็นที่ล้อมโดยระหว่างบ้านเก่ากับบ้านใหม่เนี่ยก็สร้างเป็นคอนเนคชั่นแล้วก็เรามองตัวบ้านเราเนี่ยให้ตรงห้องนั่งเล่นเนี่ยเหมือนเป็นพื้นที่กลางที่เจาะทะลุสามารถทำให้เชื่อมระหว่างตัวคอร์ดยาร์ดบ้านเก่ากับสวนหลังบ้านของตัวบ้านใหม่เนี่ยเข้าด้วยกันได้อย่างคอร์ดที่พี่ดอนว่าก็คือข้างหลังที่เราเห็นตรงนี้เลยใช่แล้วครับผมสนใจอย่างหนึ่งที่พี่ดอนพูดเรื่องการที่ยังคงความเป็นบ้านสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆแล้วก็เป็นหน้าจั่วไว้แต่เรามองจากภายนอกก็จะเห็นว่ามันก็เป็นบ้านที่ถูกลดทอนให้มีความมินิมอลมากๆเลยนะฮะซึ่งเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันว่าดีเทลเป็นยังไงต้องบอกว่าดีเทลก็ถูกคิดมาละเอียดมากเหมือนกันได้ครับโอเคครับเดี๋ยวให้พี่ดอนพาเข้าไปด้านในได้เลยก่อนขึ้นบ้านก็จะมีการยกสเต็ปขึ้นมานะครับพี่ดอนใช่ครับฝั่งด้านหนึ่งก็เป็นขั้นบันไดขึ้นมาส่วนอีกฝั่งนึงจะเห็นว่าดีไซน์เป็นแรมเลยก็จากเดิมที่เมื่อกี้เล่าเขาว่าตอนแรกมันถูกออกแบบมาให้กับผู้สูงวัยยกขึ้นมาประมาณแค่40เซนนะครับจากที่ดินตรงนี้เหมือนคล้ายเป็นหลักไซโคโลจีมากกว่าว่าอยากให้ตัวเองสูงจากดินมาหน่อยแต่ก็ไม่ถึงขั้นแบบสูงเกินไปครับทีนี้อย่างหนึ่งที่อยากให้พี่ดอนเล่าก็คือ approach ก่อนที่จะเข้าบ้านนะแล้วก็จะมีการดีไซน์สวนอะไรแบบนี้ให้พี่ดอนเล่านิดนึงครับว่ามีการคิดยังไงexisting เนี่ยมันคือเรามีบ้านเรียกว่าบ้านไซโลแล้วกันเป็นโรงจอดรถข้างล่างข้างบนเป็นห้องเก็บของห้องนอนเงี้ยอยู่แล้วเราก็ตัดสินใจว่าเราจะเก็บชิ้นนั้นไว้ด้วยไม่จะทิ้งอะไรเกิดขึ้นนะครับพอมาวางบ้านตรงนี้ปุ๊บมันวางตำแหน่งดูแล้วห้องนั่งเล่นมันควรอยู่ตรงกลางเพราะมันจะได้ตรงกับสวนคอร์ดข้างหลังมากที่สุดเนี่ยแล้วเราต้องการให้มีห้องนอนซ้ายขวาอยู่ข้างหน้าข้างหลังมันก็เป็นประเด็นว่าเวลาเข้าบ้านเนี่ยมันต้องข
เข้าตรงกลาง ไม่สามารถจะเข้าตรงข้างหน้าได้ มันก็เลยเป็นการออกแบบที่เราต้องทำคล้ายๆเป็นแพลตฟอร์มถึงเป็นที่นั่งเล่นเนี่ยวางไว้ด้านข้างที่เสียบทะลุไปถึงด้านหน้าบ้านไปให้ได้ครับอย่างระหว่างทางเดินเข้ามาก็จะมีเป็นแบบแผ่นทางเดินนะครับเป็นบล็อกทางเดินที่ปูนำทางเข้ามาแล้วก็จะมีเป็นคอร์ดเป็นส่วนเล็กๆหน้าบ้านก่อนแต่ว่าจุดที่อยากให้พี่ดอนพูดถึงก็คือพื้นที่การดีไซน์สวนบริเวณตรงนี้ฮะว่ามีการเลือกพันธุ์ไม้ต่างๆอะไรยังไงฮะสวนด้านนี้จริงๆแล้วเกือบทั้งหมดเนี่ยเป็น existing จากของเดิมครับมีแค่ไอ้ตรงแนวที่อยู่ติดกับบ้านเนี่ยที่ทำเพิ่มแล้วก็มีต้นที่อยู่ตรงนั้นนะครับมันเป็นเรียกว่าต้นน้ำเต้าอินเดียที่ใส่เพิ่มเข้ามาใหม่จริงๆไอ้สวนเนี้ยกับไอ้น้ำเต้าอินเดียเนี่ยไม่ได้มาพร้อมกับสวนที่ตอนแรกเราออกแบบกันไว้ก็เหมือนแบบพอย้ายเข้ามาอยู่แล้วมันเกิดความรู้สึกว่าเมื่ออยู่ในบ้านแล้วความเชื่อมต่อไปข้างนอกเนี่ยมันทื่อคำว่าทื่อคือเหมือนแบบขอบแถวนี้มันไม่มีอะไรมาช่วยบังช่วยของอยู่มันจากปูนปุ๊บมันเป็นสนามหญ้า ตรงๆไปเลยครับก็เลยเป็นแนวคิดว่าเราต้องหาสวนอะไรสักหน่อยนึงมาเกาะกับไอ้ตัวขอบปูนเนี่ยเพื่อจะลดความชันของขอบปูนเวลามองจากข้างหน้าบ้านมาไม่ให้มันเห็นเกิดขึ้นเนื่องจากเราจะไม่มีต้นไม้ใหญ่มาบังมากเนี่ยมันต้องเป็นไม้พุ่มที่เป็นแบบใบเล็กๆหน่อยเพื่อจะได้แบบสู้กับแดดได้อย่างนี้แต่ว่าณเวลาเดียวกันเราก็จะเลือกมีต้นนี้เรียกว่าต้นมะขามเทศด่างใช่ผมมองว่าเรามีต้นนี้ปุ๊บเนี่ยมันช่วยทำให้เกิดการดึงสายตาเวลาเราอยู่ในบ้านเนี่ยมองจากตรงนี้แล้วมองเฉียงไปนิดนึงไปหาต้นน้ำต้นแล้วค่อยกลับไปหาต้นชมพู่ที่อยู่ข้างหลังบ้านมันช่วยดึงอะไรเข้าหากันได้แล้วก็ออนท็อปคือมันช่วยบังไอ้ต้นกล้วยที่อยู่ข้างหลังบ้านครับคือผมมีความเรียกว่าโรคจิตก็ได้ไหม คืออยากเก็บของเก่าไว้เพื่อรู้สึกว่ามันก็เป็นสตอรี่ของบ้านนั่นเองอยู่แต่ณเวลาเดียวกันมันก็ไม่ถึงกับสวยสุดเราก็เลยแบบอยู่แต่อย่าเห็นเยอะมากนะไอ้นี่ก็ช่วยบังๆหน่อยได้แต่ถ้าเกิดว่านั่งอยู่ในบ้านแล้วมองมาจะเห็นว่ามีหลายเลเยอร์เนี่ยนะครับใช่เจอมะขามเทศก่อนเจอพุ่มตรงนี้ไปเจออินเดียใช่ไหมครับใช่แล้วก็ต้นชมพู่ถูกต้องครับแล้วกล้วยก็อยู่หลังๆถัดไปส่วนต้นที่เป็นพุ่มตามแนวนี้มีต้นอะไรบ้างนะฮะตรงนี้คือเรียกว่าขิงมาเลครับตรงนั้นมีที่เป็นพุ่มขึ้นมาคือย่าหนวดแมวครับและสีม่วงๆเนี่ยคือชื่อว่านีออนอันนี้จะชื่อว่าโกฏจุฬาครับเป็นใบพุ่มก็จะเห็นว่ามีหลากหลายทั้งเรื่องของสีแล้วก็ texture เลยนะใช่ทีนี้นอกเหนือจากเรื่องของสวนแล้วชวนพี่ดอนมาคุยถึงเรื่องตัวฟอร์มของบ้านบ้างฮะเท่าที่คุยกันก็คือพี่ดอนอยากจะทำเป็นบ้านจั่วเพื่อเชื่อมโยงกับบ้านเดิมครับใช่แล้วจริงๆมีแนวคิดอะไรเพิ่มเติมจากตรงนี้ไหมฮะก็มันคล้ายๆกับมีความสตอรี่เกี่ยวกับบ้านเก่าอย่างเงี้ยก็แบบทำไมฉันไม่ทำบ้านให้เหมือนเป็นบ้านตอนที่ฉันวาดรูปเด็กๆครับความหมายคืออยากออกแบบบ้านให้เหมือนบ้านการ์ตูนครับด้านหน้าเนี้ยเราก็ทำเป็นรูปจั่วที่ไม่มีหลังคาครับแล้วก็มีเจาะหน้าต่างสี่เหลี่ยมอยู่1อันก็ดูตรงกลางด้วยเลยตรงกลางเป๊ะๆเลยเกิดขึ้นนะครับนั่นคือจริงๆนั่นคือภาพแรกที่อยากทำให้บ้านหลังนี้แต่พอมาทำจริงเนื่องจากพอเราก็มีฟังก์ชันมากขึ้นเนี่ยพอเป็นรูปไซส์ด้านข้างเนี่ยเราก็อยากทำบ้านให้มันดูเข้าใจง่ายๆว่าอะไรเป็นอะไรก็ออกมาเป็นรูปด้านที่มีช่องเจาะ3ช่องช่องใหญ่สุดคือห้องนั่งเล่นแล้วก็มีช่องเจาะที่เป็นหน้าต่างของห้องนอนกับห้องทำงานอยู่ด้านซ้ายกับขวามีผืนผ้าตรงกลางและจัตุรัส2ฝั่งก็ดูการ์ตูนหน่อยนึงก็เพราะเนื่องจากอยากได้เป็นการ์ตูนนี่แหละครับก็เลยขอลองทดลองหน่อยนี้ถ้าเกิดทำบ้านแบบไม่มีชายคาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างบางคนชอบบอกว่าบ้านไม่มีชายคาก็แบบเรียกบ้านสแกนอะไรอย่างเงี้ยนะครับนอร์ดิกอะไรบ้านนอร์ดิกสไตล์อะไรอย่างเงี้ยอยู่แต่คราวเนี้ยมันก็มีความต่างในเชิงของภูมิอากาศของประเทศเขากับประเทศเราที่เราประเทศมรสุมแดดร้อนมากกว่าเพราะฉะนั้นในตอนออกแบบเนี่ยผมค่อนข้างจะคอนเซิร์นแล้วก็เอาแวร์เรื่องว่าจะออกแบบบ้านไม่มีชายคายังไงที่จะจัดการเรื่องของการดูแลเรื่องหน้าฝนการรับน้ำการระบายน้ำการไม่ให้น้ำเข้ามาในบ้านได้เพราะฉะนั้นสุดท้ายเราก็เลือกทำเป็นข้างบนนี้ที่จะเห็นนะครับมันจะมีรางระบายน้ำที่ทำด้วยคอนกรีตซ่อนอยู่ขนาดใหญ่เลยแบบกว้าง20เซน25เซนได้อะไรเงี้ยครับวิ่งตลอดแนวความยาวของบ้านในรางระบายน้ำเนี่ยเราก็มีเจาะท่อดิ่งเป็นท่อน้ำทิ้งของฝนซ่อนตัวอยู่ในกำแพงเนี่ยอยู่4อันครับถ้าว่าเวลาที่น้ำลงมาเนี่ยมันก็จะลงตามสโลปหลังคา2ฝั่ง
ของบ้านนะครับแล้วก็มีรางยาวๆอยู่ใช่แล้วก็ลงมาตามท่อระบายที่ซ่อนอยู่ในแนวผนังนะฮะแล้วก็กันไว้อีกหน่อยนึงกรณีถ้าเกิดระบายไม่ทันครับด้านหลังบ้านเนี่ยครับมันจะมีเรียกว่า overflow เอาไว้ด้วยทั้งสองทางนี้อยู่ครับซึ่งที่ผ่านมาพี่ดอนอยู่ประมาณสัก 2-3 ปีแล้วใช่ก็คือเรื่องการระบายก็ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะใช่ครับทีนี้นอกจากส่วนของเรื่องการระบายฝนโอเคแล้วถ้าเกิดว่าถามต่อในเรื่องของแดดมันมีผลมากน้อยแค่ไหนฮะการที่เราไม่ได้ทำหลังคายื่นมาเพื่อกันแดดอะไรเงี้ยครับข้อดีสำหรับกรณีคนชอบแดดในบ้านก็คือ แดดมันแช่งเข้าเยอะครับก็จะได้แสงสวยๆในบ้านเยอะ ข้อเสียที่ตามมาคือมันก็จะมีความร้อนเข้ามาในบ้านสูงพอสมควรครับนี่คือในบ้านก่อนนะส่วนก็เรื่องที่2ก็คือว่าไม่เถียงครับว่าผนังบ้านมันก็จะรับความร้อนของแดดมากขึ้นกว่าบ้านที่มีชายคาเพราะชายคามันจะเป็นคือบังให้เกิดเป็นเงาครับถ้าเกิดส่วนผนังด้านที่รับแดดเยอะๆนี่ถ้าเกิดไม่มีร่มไม้มาช่วยบังมันก็อาจจะรับโหลดแดดเยอะหน่อยแต่ว่าจริงๆอันนี้การวางตัวบ้านพี่ก็ตั้งใจวางให้ตัวด้านสกัดหรือว่าด้านหน้าแคบมันอยู่ตอนตกอยู่แล้วใช่ไหมใช่ตามเพราะว่ามันเป็นกฎตามบ้านของบ้านเก่าเกิดขึ้นแล้วก็แนวนี้ที่เป็นหน้ายาวก็คือเหนือใต้ซึ่งก็เป็นข้อดีกันว่ามันสามารถทำให้เกิด cross ventilation ทีนี้อย่างหนึ่งที่อยากให้พูดเสริมก็คือพออันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่เมื่อกี้พี่ดอนเล่าว่าตัวผนังมันมีร่องรอยนิดนึงของเรื่องของอากาศร้อนหรือว่าแดดที่เข้ามาใช่ไหมครับก็คือมันจะเป็นมีรอยแตกอะไรแบบนี้มันก็ไม่ใช่ร้าวโครงสร้างครับมันเป็นร้าวแบบร้าวที่ผิวฉาบอย่างนั้นมันเป็นอย่างหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะมีความกังวลว่าโหอยากได้บ้านเรียบๆสวยๆมินิมอลแบบนี้เหมือนกันนะแต่บางทีพอจะทำผนังสีขาวก็มีความกังวลว่าเรื่องของความสะอาดเรื่องของรอยแตกร้าวหรือแม้กระทั่งการฉาบที่อาจจะไม่เรียบบ้านเลยครับถ้าเกิดเลือกใช้วิธีการฉาบปูนทาสีต่อให้เป็นฉาบเรียบหรือฉาบธรรมดาโอกาสเรื่องนี้ก็น่าจะมันมีวิธีป้องกัน2อย่างก็คือในพื้นที่แนวผนังนั้นที่รับแดดเยอะๆอาจจะต้องหาร่มไม้มาบังไว้เยอะๆหน่อยหรืออีกวิธีนึงคือแนวผนังที่เป็นแนวมินิมอลด้านนั้นจริงแล้วอาจจะต้องลงทุนในการทำพื้นผิวเป็นแบบการหากระเบื้องมากรุพื้นผิวแทนหรือขั้นต่ำอีกอย่างหนึ่งคือการใช้พวกสีเรียกว่าสี texture paint นะครับเพราะสี texture paint เวลาเพ้นมันคล้ายๆว่ามันเป็นยางมีความยืดหยุ่นในการมารับได้เพิ่มอีกหน่อยนึงก็อาจจะลดปัญหารอยร้าวได้บ้างอันนี้ก็อาจจะลองไปเลือกดูเพื่อในระยะยาวนะฮะแต่ถ้าสมมุติว่าใครต้องการ image ภายนอกที่เป็นแบบนี้ก็อาจจะมีเรื่องต้องเทรดกันนิดนึงถูกต้องครับแล้วเราก็อาจจะดูว่าโอเคพอผ่านไปสักระยะหนึ่งก็เขาต้องมารีโนเวทอีกรอบนึงครับโอเคครับจากด้านนอกครับเดี๋ยวให้พี่ดอนเริ่มพาเข้าไปดูตัวบ้านด้านในบ้างนะครับได้เลยครับโอเคไปกันเลยครับตอนนี้ก็เข้ามาภายในบ้านแล้วนะครับให้พี่ดอนเล่าถึงขนาดพื้นที่ใช้สอยนะครับว่ามีกี่ตารางเมตรแล้วก็แปลนโดยรวมแบ่งเป็นห้องอะไรยังไงบ้างได้ครับพื้นที่ใช้สอยเนี่ยประมาณ150ตารางเมตรนะครับโดยแบ่งเป็นทั้งหมด7ห้องครับห้องหลักก็คือห้องนั่งเล่นเนี่ยที่เราอยู่ตรงนี้ตรงกลางแล้วก็ซ้ายขวามันจะเป็นห้องนอนครับแล้วก็ฝั่งหนึ่งเป็นห้องนอนฝั่งหนึ่งเป็นห้องทำงานอ๋อครับคือตอนแรกพี่อยากเป็นห้องนอนคุณพ่อแม่2ฝั่งเลยใช่แต่พอมาอยู่กันเองก็มีห้องนอนอีกอันนึงห้องนึงจริงๆไม่รู้ทำอะไรก็เป็นห้องทำงานไปซะซึ่ง2ห้องก็จะมีห้องน้ำให้ในตัวเลยถูกต้องส่วนประตูข้างหลังตรงนี้2บานเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นห้อง pantry ครับส่วนอันนี้ก็เป็นห้องเก็บของอ๋อครับอย่างการวางแปลนก็ค่อนข้างจะ simple นะครับเข้าใจง่ายเลยแล้วก็เห็นว่าตำแหน่งของประตูก็จะมีความเป็น symmetry เลยใช่ก็เหมือนอย่างที่บอกครับพยายามจากการ์ตูนที่วาดในรูปด้านพอเข้ามาในแปลนอะไรเงี้ยเราก็อยากจะพยายามให้มันเป็นการ์ตูนสุดเหมือนต่อไปครับแล้วเราค่อยมาซีเรียสกับการจัดสัดส่วนการวางฟังก์ชันให้มันได้สัดส่วนจากความเรียบง่ายนี้ต่ออีกทีครับจริงๆพอพี่พูดเรื่องสัดส่วนเนี่ยก็เป็นอย่างหนึ่งที่ต้องถามเหมือนกันเพราะว่าอย่างการดีไซน์บ้านชั้นเดียวที่เป็นจั่วเนี่ยครับถ้าสมมติว่าเรามองทั่วไปมันดูเหมือนจะง่ายแต่จริงๆอย่างเรื่องความกว้างทั้งด้านกว้างด้านยาวความสูงจากพื้นถึงฝ้าเองก็ตามเนี่ยว่าแบบมันควรจะสูงเท่าไหร่ส่งผลต่อสัดส่วนที่อาจจะดูเตี้ยไปบ้างหรือสูงโปร่งไปบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะก็เป็นแฟกเตอร์ครับครับแต่เนี้ยผมรู้สึกว่าก็ดูลงตัวแล้วก็
เหมือนกับว่ามันได้ฟีลอย่างที่พี่บอกจริงว่ามีความมินิมอลเรียบง่ายแล้วก็จะมองว่าเป็นการ์ตูนก็ได้ใช่ครับก็ตอนออกแบบเนี่ยเวลาเราออกแบบเราคงไม่ได้ทำงานอยู่แค่บนแปลนอย่างเดียวครับต้องออกแบบในเรียกว่าเซกชันในโมเดล 3D โมเดลเนี่ยเราก็ต้องปั้นดูเช็คนู่นเช็คนี่เยอะอยู่เหมือนกันนะครับอย่างบ้านหลังนี้ตอนที่คิดเรื่องสัดส่วนนะครับมองไว้เป็นยังไงครับว่าต้องการให้ความรู้สึกหรือการรับรู้ของคนที่เข้ามาเนี่ยครับที่ผมพูดคือเมื่อก่อนเนี่ยเวลาบ้านลูกค้าโจทย์มาแรกๆถ้าเกิดบ้านลูกค้าค่อนข้างพรีเมียมหน่อยเขาก็จะบอกว่าอยากได้ประตูหน้าต่างไซส์3 เมตร3 เมตร3 เมตรตลอดเวลาเอาจริงๆอันนี้ถ้าจำไม่ผิดผมรู้สึกว่าประตูผมจะสูง2 เมตร 8ก็ยังสูงอยู่ครับแต่ก็คือมันเหมือนแค่คิดว่าตอนแรกฉันไม่ต้องทำสูงสไตล์3 เมตรแล้วล่ะเพราะว่าเรามีฝ้าสูงท่านี้ไปปุ๊บเราไม่ต้องทำ3 เมตรก็ได้ก็เริ่มพยายามหาทางกดบ้านลงมาได้ครับพอเป็นประตูหน้าต่างของห้องนอนทั้งหลายเนี่ยผมก็มองว่าจริงๆเนื่องจากฝ้ามันสูงแล้วประตูจริงเราต้องการให้สเกลมันเล็กลงไม่ต้องการให้มันใหญ่เท่ากับตัวบ้านหลังเนี่ยพวกประตูหน้าต่างในห้องนอนก็จะลดลงมาเหลือที่ความสูง2 เมตร 4ก็เวลาจัดบอกแบบผมก็พยายามเล็งเอาเฟอร์นิเจอร์แบบเอาเลเยอร์เฟอร์นิเจอร์มาลองวางไว้ก็คิดตั้งแต่แรกเขาว่าอยากให้ตัวนี้มันแบบวางลอยๆไม่ชิดติดผนังเพราะต้องการให้สุดบ้านเราเดินโฟลว์กันได้แล้วก็มีความรู้สึกอยากให้ดูมีความเป็น sculpture piece ให้มันเด่นๆขึ้นมาหน่อยนึงโต๊ะกินข้าวจริงๆก็ยอมรับแหละครับว่าเต็มที่สุดมันคงกินประมาณ4 คนถึง 6 คนเนี่ยแต่เราก็แบบขอให้มันขยายหน่อยขยายว่างไว้ท่า10ให้ได้หน่อยนึงเพื่อให้มันได้สัดส่วนมันรับกับอาคารทั้งหมดที่เกิดขึ้นครับแต่ก็ต้องบอกว่าถ้าดูในมุมที่เมื่อกี้พี่ดอนบอกว่า60 ตารางเมตรผมก็รู้สึกมันดูมีความโปร่งนะฮะเราก็รู้สึกว่าเป็นบ้านชั้นเดียวที่ตัวสัดส่วนเนี่ยถูกดีไซน์มาเพื่อให้เป็นบ้านที่ไม่ได้แบบกระชับซะทีเดียวถูกต้องยังรู้สึกว่าเข้ามาแล้วดูโปร่งโล่งนะพี่คือผมยอมรับว่าออกแบบมายังมีพื้นที่เรียกว่าพื้นที่ทิ้งก็ได้ครับก็หลวมๆหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่มันสร้างความอยู่สบายนะถูกต้องเพราะแล้วผมก็มองไว้แล้วสำหรับผมอันนี้คือความลักชัวรี่เราทำให้มันเรียกว่าพอดีแต่นะเขาว่าพอดีก็ไม่ใช่ถึงขั้นแบบกระเบียดกระเสียดจนถึงกระชับเกินไปขอให้มีหลวมๆแล้วมันสามารถจะให้เราอยู่สบายในนี้แล้วมองต่อไปข้างนอกก็สบายต่อได้โอเคฮะทีนี้ต่อเนื่องมาถึงเรื่องของวัสดุครับผมขอเริ่มจากตัวพื้นก่อนละกันเพราะว่าจริงๆก็มีประเด็นที่คุยกันเรื่องของการระบายน้ำอะไรอย่างนี้ด้วยครับถ้าให้พี่ดอนพูดถึงเรื่องพื้นที่เราจะเห็นว่ามันมีการแบ่งประเภทที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็เชื่อมต่อไปถึงเรื่องของพื้นข้างนอกด้วยครับโอเคจากโจทย์ตอนแรกครับว่าเผื่อให้คุณพ่อคุณแม่มาใช้ตอนแรกใช่ไหมครับซึ่งก็เราคิดเรื่องของการมีรถเข็นเกิดขึ้นเรื่องที่1แต่เรื่อง2โจทย์ที่บอกว่าเราทำบ้านไม่มีชายคาเรื่องเกี่ยวกับความร้อนก็เป็นเรื่องคอนเซิร์นบวกกับออนท็อปคือเรื่องบ้านไม่มีชายคาอีกเหมือนกันเรื่องเกี่ยวกับน้ำฝนก็เป็นเรื่องที่ต้องคอนเซิร์นนะครับมันเพราะเนี้ยคิดสลัดท่านี้ออกมาปุ๊บเนี่ยเราเลยได้คอนเซปต์ว่าเราจะทำบ้านที่พื้นภายในกับพื้นภายนอกอยู่บนระนาบเดียวกันเอาไว้ก่อนเพื่อจะให้รถเข็นมันวิ่งผ่านไปมาเนี่ยได้ง่ายนะครับเสร็จแล้วพื้นภายในผมก็มองว่าพอบ้านเก่าก็เป็นพื้นไม้ครับแต่เป็นคนละสีกันอย่างนี้เป็นสีเข้มๆแบบบ้านโบราณผมก็มองว่าบ้านใหม่เนี้ยครึ่งนึงคืออยากล้อของเก่าคือเป็นพื้นไม้เหมือนกันแต่ว่าก็อยากจะเป็นสีที่ไม่เหมือนของเดิมก็เลยออกมาเป็นสีไม้สักขัดสีต่อให้เป็นบ้านมินิมอลเหมือนสแกนแต่ผมไม่อยากรู้สึกว่าให้มันดูเย็นเหมือนสแกนขนาดนั้นเนื่องด้วยมันก็มีบริบทเพื่อนบ้านที่เป็นท่านี้อยู่เลยเลือกสีเป็นสีไม้สักเพราะมันเป็นสีไม้ไทยแต่ก็ยังขอเลือกความเป็นอารมณ์กึ่งขัดสีหน่อยนึงเพื่อให้ไม่ดูโบราณขนาดนั้นครับอันนี้ก็จะปูเป็นแบบเชฟรอนด้วยนะใช่ก็มันเป็นการคิดบวกลบไปมาแล้วครับว่าคืออยากได้ไม้จริงแต่ถ้าไม้จริงขนาดยาวจริงเนี่ยราคาสู้ไม่ไหวก็เลยเลือกเป็นไม้ปาเก้แต่ชิ้นใหญ่แล้วยอมลงทุนตัดเชฟรอนทิปและเซบวกลบไปมาครับราคามันพอๆกับการใช้ไม้เอนจิเนียร์ข้อเสียมันคือว่ามันใช้เวลานานกว่าในการทำก็เราต้องคอมเพนเซตเรื่องนี้ไปพอคราวนี้เราได้ไม้ข้างในใช่ไหมครับแต่คราวนี้ที่เมื่อกี้โจทย์เรื่องว่าความร้อนกับน้ำฝนเข้ามาเนี่ยก็อันนี้จริงๆต้องให้เครดิตคุณผู้รับเหมาที่ช่วยกันคิดกับเราคือเขาก็บอกว่าเขาคอนเซิร์นเรื่องนี้ก็เลยออกมาเป็นโซลูชันว่าเราควรจะทำบอร์ดเดอร์รอบบ้านจริงๆมันคือตรงรอบที่ติดกับแนวประตูทั้ง2ฝั่งนะครับว่าเราไม่ควรเอาไม้ extend ไปสุดเลยเพราะตรงนั้นจะโดนแดดเลียเยอะมาก
เราควรทำบอร์เดอร์เป็นพื้นกระเบื้องครับเป็น เพื่อก ร จะ อบเป็น เพื่อเป็นกรอบ ไว้ เป็นขอบนอกเกิดขึ้นเราก็เลยมองว่ามันก็ทำเป็นสีเดียวกับข้างนอกไปซะดูให้มัน extend ล้อกันไปครับในการวิธีคิดที่1ก่อนเสร็จแล้วก็จะมีรายละเอียดตามมาว่าพอเราต้องการโจทย์ให้เป็นพื้นระนาบเดียวกันเนี่ยแต่จริงมันมีเรื่องเทคนิคว่าถ้าเกิดน้ำฝนข้างนอกตกมามันจะไหลเข้าบ้านไหมเรื่องที่1กับ2คือปกติบานอลูมิเนียมในประเทศเราอะครับมันก็จะมีการดีไซน์เพื่อกันในตัวรางมันเองมันจะมีร่องให้ระบายน้ำฝนออกมาซึ่งโดยพื้นฐานปกติเขาต้องวางอยู่บนพื้นเพื่อให้ร่องที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยมันเอาน้ำไหลออกมาบนกองบนพื้นได้แต่พอเรากดลงไปปุ๊บเนี่ยถ้าเราทำท่านั้นมันทำไม่ได้เลยเป็นที่มาแบบแก้ปัญหาชาวบ้านครับคือจริงๆที่เห็นในตรงนี้มันเป็นกรวดแค่นั้นก็คือล้างท่อระบายน้ำหรือว่าหากรวดมาวางทับไปให้หมดไปเลยแล้วในนั้นก็จะมีฟลอร์เดนอีกทีนึงถูกคิดมาเพื่อให้ยังคงได้ระนาบเท่ากันแต่แก้ปัญหาเรื่องของการระบายน้ำไว้ให้แล้วใช่ครับถ้าเกิดรู้ว่าผมไปคุยดูก็จะเห็นเลยว่ามันเป็นร่องนะครับเป็นร่องแล้วก็จะเจอฟลอร์เดนอีกอันนึงครับผมแล้วก็ระหว่างตัวกระเบื้องกับไม้ก็จะมีคิวด้วยใช่ไหมครับใช่ก็ต้องให้เครดิตผู้รับเหมาที่เขาแนะนำมาว่าเขาเกรงว่าเนื่องจากพื้นไม้โดนแดดพื้นไม้จริงเนี่ยโอกาสยืดหดยังมีมากกว่าลามิเนตหรือเอนจิเนียร์อีกก็เลยเป็นว่าเขาอยากจะมีร่องระหว่าง2สิ่งนี้ไว้เพื่อทำให้ไอตัวเผื่อให้ไม้เนี่ยเวลายืดหดแล้วมันไม่ดันกันเองทำให้แผ่นไม้ล้มแต่พอมันมีร่องนี่ผมก็รับไม่ได้ ก็เลยคิดไปคิดมาว่าเราก็คิดเหมือนคล้ายว่ามันเป็นบัวแต่เป็นบัวที่พับไว้และมีร่องซ่อนอยู่ภายในไอตัวแผ่นพับเหล็กเนี่ยทีนึงมันก็เลยเกิดเป็นดีเทลที่อาจจะมองว่ามันเป็นสิ่งสวยงามแต่จริงมันเป็นสิ่งสวยงามที่ออกมาเพื่อตอบฟังก์ชันอีกทีครับจากวัสดุพื้นครับผมเชื่อมต่อมาที่ผนังจะเห็นว่ามันจะมีผนัง2ฝั่งนี้ขาวๆเรียบๆครับแต่ฝั่งนี้น่าจะเป็น storage เก็บของใช่ไหมครับพี่ใช่ครับเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนเลยครับคือถ้าเราจะมินิมอลได้อะ สิ่งสำคัญจริงๆมันคือเราต้องจัดการของในชีวิตจริงๆได้ยังไงซึ่งมันก็ไม่ได้มินิมอลหมดนะครับมันต้องมีอย่างเงี้ยประกอบแล้วอย่างการเลือกหน้าบานโทนสีตอนแรกก็คิดว่าอยากให้มันเป็นสีขาวแล้วครับณเวลาเดียวกันเรามาคิดต่อว่าบานพวกนี้อยากให้มีมือจับไหมซึ่งผมคิดว่าถ้ามีมือจับปุ๊บมันจะดูไม่เป็นกำแพงมากเท่าไหร่ก็พยายามลดปริมาณของมือจับหมดเลยเฉพาะแค่มือจับตรงประตูแค่นั้นคราวนี้มาคิดต่อว่าถ้าเป็นแบบไม่มีมือจับคือใช้ปรับกดกระเด้งเนี่ยมือมันจะไปโดนพวกนี้บ่อยซึ่งอยู่ไปสักพักมันจะโอกาสดำได้ง่ายก็เลยเป็นเหตุให้ว่าฉันยอมแพ้สีขาว มันเป็นเรื่อง practical ก่อนครับค่อยมาเป็นฟ้าแล้วค่อยมานั่งหาคิดว่าจะเป็นอะไรดีสุดท้ายก็มาจบว่ามันควรเป็นไม้ที่เป็นสีใกล้เคียงกันนี้แต่ก็ไม่อยากจะเอามาสีเดียวกันเลยมันแยกกันเกินไปก็เลยกลายเป็นบานวีเนียร์ไม้แทนครับแล้วก็อันนี้ก็คือจะต่อเนื่องไปทั้งส่วนมันก็จะเลยให้หมดเลยไปเป็นส่วนของชั้นวางทีวีที่เก็บรองเท้าแล้วก็ประตูที่ไว้เข้าบ้านเข้าห้องนอนทำงานห้องตรงนั้นก็เป็นห้อง pantry ต่อเนื่องมาตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมอยากจะถามถึงด้านบนฝ้าเพดานต่างๆบ้างครับอย่างการดีไซน์เป็นยังไงบ้างฮะจะเห็นว่ามันมีเรื่องของ lighting ที่น่าสนใจแล้วก็เรื่องของแอร์ด้วยที่ก็ซ่อนไว้เรียบร้อยเลยครับจริงๆคือตอนออกแบบก็กะให้เป็นดาวไลท์เฉยๆเสร็จแล้วคุณ lighting เขาคอมเมนต์ว่าถ้าเป็นแค่ดาวไลท์อย่างเดียวห้องมันจะค่อนข้างมืดหน่อยนะก็เลยแนะนำว่าให้มันควรจะมีไฟ reflect ฟ้าเกิดขึ้นเพราะเนื่องจากผมยอมที่จะไม่มีตรงขอบข้างล่างเนี่ยก็เลยเป็นวิธีที่ว่าเราต้องสร้างคล้ายๆเป็นเพลน1เพลนเอาไว้ซ่อนไฟแล้วมันก็คอย reflect ตรงนี้อยู่ซึ่งตอนกลางคืนมันเห็นผลมากเลยครับว่าแค่ตัวเดียวนี้ทำให้ห้องสว่างได้เกือบหมดเลยก็คุ้มจริงคือถ้าเรามีแค่ดาวไลท์ด้วยความที่ระยะฟ้ามันสูงมากมันจะออกมาค่อนข้างเป็นห้องสลัวๆนัวๆหน่อยแต่พอเปิดนี้ปุ๊บมันจะให้แสงค่อนข้างคอนสแตนต์มากกว่าก็คือไอ้แนวด้านบนตรงนี้เนี่ยก็คือสร้างขึ้นมาเพื่อไฟอย่างเดียวเลยครับส่วนเรื่องแอร์ครับก็ตอนแรกก็คิดว่าอาจจะวางแอร์เป็นแบบแอร์คัสเซ็ตธรรมดาหรือว่าเป็นแอร์วอลไทป์นะครับแต่มานั่งดูแล้วบ้านมันมินิมอลขนาดนี้เพราะถ้าใส่มันจะเด่นเกินไปสรุปคือลงทุนเป็นแอร์ดักเสียบไว้ที่ฝ้านี้ซึ่งการทำงานมันก็ต้องใช้ประโยชน์จากการที่เรามีตู้เนี่ยครับความหมายคือ
บนแนวตู้เนี่ยจริงๆมันเป็นแนวช่องฝ้าที่เอาไว้เดินท่อแอร์เครื่องแอร์อยู่ในห้องครัวครับแล้วมันก็จะมีซัพพลายมาปล่อยที่ข้างล่างนี้ครับเสร็จแล้วรีเทิร์นจะอยู่ตัวบนพอรีเทิร์นมันดูดกลับมามันจะเข้ามาอยู่ในซอกเนี่ยข้างบนเนี่ยแล้วค่อยไหลกลับเข้าไปในห้องผมถามนิดนึงว่าอย่างตัวช่องที่เราจะปล่อยแอร์ออกมาเนี่ยจริงๆมันจำเป็นต้องทำเป็นแนวยาวแบบนี้พี่ไม่อันนี้แล้วแต่จริงๆมันไม่ได้ปล่อยยาวขนาดนี้ครับแต่คนจะโรคจิตคือพี่ก็อยากให้มันดูเป็นเส้นกราฟิกจริงๆเขาสุดท้ายจะทำเป็นปล่องเป็นช่องกลมๆอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับแต่ทั้งหมดนี้ก็ถือว่าเป็นดีเทลนะครับเพื่อให้เราสามารถถ่ายทอดบ้านที่มันดูมีความซิมเปิลมีความคลีนมินิมอลอย่างนี้ออกมาโอเคครับทีนี้พอเราขยับมาครับประตูอันนี้ก็คืออย่างที่พี่ดอนมีบอกแล้วว่าเป็นห้องครัวใช่ครับมันเป็นห้องที่เล็กมากครับไซส์แบบ3x3ได้ไม่ถึง3x2.5อย่างเงี้ยตอนแรกคือกะให้แบบคุณแม่มีแค่ที่ต้มน้ำร้อนกินชาก่อนนอนครับแต่พอเราย้ายมาอยู่จริงก็เลยเป็นว่ามันก็ต้องทำเป็นสเตชันครัวจริงๆครับมีแค่เตาไฟฟ้า2หัวแล้วก็อ่างล้างมือแล้วที่เหลือก็เป็นเครื่องทำกาแฟเครื่องปั่นอะไรเงี้ยมันทำงานได้จริงครับโอเคครับแล้วก็ฝั่งตรงข้ามกับครัวประตูอีก1บานก็คืออันนี้เป็นห้องเก็บของนะครับใช่ในส่วนของ dining ตรงนี้เนี่ยอย่างที่พี่ดอนบอกแล้วว่าก็ดีไซน์เป็นโต๊ะยาวนะครับฝั่งนึงเป็นเก้าอี้ฝั่งนึงเป็นลักษณะเบนช์ก็สามารถจะนั่งทำงานทำคอมอะไรอย่างนี้ได้ใช่ก็เนี่ยคือกลายเป็นสุดท้ายเป็นมุมโปรดของคุณภรรยาในการนั่งทำงานเวลาเขา work from home ครับซึ่งจริงมุมนี้ก็เป็นมุมที่น่านั่งทำงานมากเพราะว่าก็จะมองมาเห็นส่วนนี้นะครับใช่อันนี้คือเป็นส่วนคอร์ดยาร์ดที่พี่ดอนบอกว่าเชื่อมกับบ้านเดิมของบ้านแม่ก็คือจริงๆที่คอร์ดไอ้ต้นเนี้ยคอร์ดนี่คืออยู่ในที่เก่าของคุณของบ้านคุณแม่เขาครับแล้วอย่างการดีไซน์สวนตรงนี้มีเปลี่ยนแปลงอะไรไหมครับอย่างต้นนี้ก็น่าจะเพิ่งเอามาลงใหม่ถูกต้องก็โจทย์มันก็คือต้องคิดไปกับ2ทางครับหมายถึงว่าผมนั่งตรงนี้ผมอยากมองเห็นอะไรครับกับ2แล้วก็ไม่อยากเห็นอะไรด้วย แล้วก็2นั้นก็เหมือนกันคือว่าเขาจะได้เห็นอะไรแล้วเขาจะไม่เห็นอะไรเกิดขึ้นครับก็หลักๆคือต้องการมีต้นประธานรองแล้วกันเราเลือกเป็นต้นตีนเป็ดแดงมันขนย้ายง่ายครับตอนที่ทำมาคือมันมีบ้านครบหมดแล้วไงมันไม่สามารถใช้รถเครน6ล้อขึ้นมาได้เราต้องหาต้นที่เล็กพอที่จะเอาคนเนี่ยแมนนวลยกเข้ามาได้ครับแล้วโตได้เร็วบ้านทั้ง2ฝั่งอ่ะคร่าวๆได้แต่ก็พอจะมองเห็นคร่าวๆได้เหมือนกันว่า อีกฝั่งนึงคืออะไรยังไงเพราะว่ามันเป็นความกลางๆที่กำลังพอดีเกิดขึ้นครับแต่ก็ถือว่าพอเราได้เห็นมุมของสวนตรงนี้เนี่ยรู้สึกเลยว่ามันเป็นเหตุผลที่กลับไปต่อว่าทำไมพี่ถึงเลือกวางตำแหน่งบ้านอยู่ตรงนี้นะฮะเพราะมันก็เชื่อมโยงกับบ้านเดิมอย่างชัดเจนนะครับพอพูดเรื่องการเชื่อมโยงสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆที่จะทำให้เกิดเอฟเฟกต์ตรงนี้ได้ก็คือเรื่องของการดีไซน์ประตูนะครับจะเห็นว่า2ฝั่งเนี่ยพี่ดอนดีไซน์เป็นประตูบานเลื่อนกว้างๆเลยแล้วก็สามารถจะเปิดแล้วมันก็หายไปเลยพี่เพราะพี่เอาไปซ่อนไว้ในผนังนะฮะใช่ครับจริงๆมันก็คือบานเลื่อนปกตินี่แหละครับครับเพียงแต่ว่าตอนที่เราออกแบบเนี่ยเราต้องพยายามทำช่องซ็อกเก็ตให้มันเอาเข้าไปเก็บได้ครับอันนี้มันต้องมีการดีไซน์ไว้ก่อนเลยนะซึ่งสิ่งที่เรามาคือมันจะมีเรื่องของข้อผกผันก็คือว่าขนาดของรางเลื่อนถ้าเกิดช่องเล็กจำนวนบานเยอะขึ้นไอ้รางพวกนี้มันก็ต้องใส่เยอะขึ้นเพราะตอน1รางมันรับได้ต่อ1บานเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยอย่างถ้าเกิดบางบ้านเนี่ยจะเห็นว่าตรงนี้มันหนามากเลยนะมันก็เป็นเรื่องเทคนิคครับว่าเราต้องการใช้จำนวนบานเท่าไหร่ครับสำหรับกรณีนี้คือ3บานเพราะว่ามันก็เกี่ยวข้องอีกว่าขนาดของช่องซ็อกเก็ตที่ต้องใช้เป็นยังไงซึ่งโจทย์มันมีแค่ว่าผมมีขนาดที่ไม่อยากให้มันไปเกินขนาดของห้องครัวเพราะว่าผมต้องการให้ห้องครัวมีหน้าต่างไปได้อีกอะไรอย่างนี้ซึ่งก่อนมานั่งดูแล้วว่าใช้เลขที่3บานเนี่ยมันกำลังลงตัวแล้วกรณีเอาประตูมาปิดแล้วในช่องเฟรมที่มี3ผมว่ามันก็ดูแบ่งให้อ่านดูคล้ายๆกับบ้านที่มี3ช่องอะไรเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ใส่เข้ามาครับแล้วก็นอกจากตัวประตูบานเลื่อนก็จะมีเป็นอันนี้คือสิ่งสำคัญที่ทำให้บ้านนี้อยู่รอดได้มุ้งลวดด้วยใช่ไหมฮะครับก็คือมุ้งจีบก็สามารถเลื่อนมาปิดได้เลยใช่ผมมีไปดูคลิปที่พี่เคยออกไปแล้วก็อันเนี้ยแอบเอาคอมเมนต์ที่มีคนถามได้คนถามมาเยอะเหมือนกันฮะก็เลยมาถามเลยเผื่อแบบใครที่อยากจะรู้คำตอบคือเขาถามว่าบ้านหลังเนี้ยพอมันเปิดแบบเนี้ยจัดการเรื่องของยุงเรื่องของแมลงเรื่องของสัตว์รวมไปถึงเรื่องฝุ่นยังไงบ้างได้ครับ
เอายุงก่อน อันนี้ก็คือ1คำตอบนะ ถูกครับบ้านนี้จริงๆเรียกว่าไม่ค่อยเจอปัญหายุงเท่าไหร่ด้วยสุดท้ายแล้วคือค่อนข้างลงทุนกับการใช้มุ้งจีบเนี่ยคือใส่ทั้งบ้านเลยครับก็ไม่รู้ว่าอันนี้ไม่สามารถตอบว่าจริงได้ขนาดนั้นหรือเปล่าแต่ก็เชื่อว่ามีส่วนคือตอนออกแบบแลนด์สเคปเนี่ยผมก็ให้คุณแลนด์สเคปเนี่ยบอกเข้าไปว่าช่วยเลือกพันไม้ที่เขาบอกกันว่ามันช่วยกันยุงไว้ได้ผมก็เลือกมาใส่ด้วยก็เหมือนเอาเรื่องธรรมชาติบวกกับมุ้งลวดเนี่ยมาบวกกันผมว่ายุงอ่ะไม่เป็นปัญหาส่วนกรณีของฝุ่นยอมรับว่ามีครับก็ขยันกวาดพื้นหรือจริงๆบ้านนี้คือใช้ที่ดูดก็พอแล้วฝุ่นมันก็มีรอดตามมุ้งลวดมาบ้างเล็กน้อยแค่นั้นเองครับแต่ส่วนถ้ามองว่าฝุ่น PM 2.5 นี่ก็คือวันไหนมีก็คือปิดใช่ก็ยังต้องปิดต่อไปครับอันนี้ก็คือต้องบอกว่าอย่างการที่เราเปิดแบบนี้เนี่ยเราเปิดเพื่อการถ่ายทำแต่เวลาถ้าพี่ดอนอยู่จริงๆยังไงจะปิดมุ้งลวดตลอดอยู่แล้วยกเว้นวันที่ผมหลักโรแมนติกจริงๆเนี่ยมีผีเสื้อด้วยก็โรแมนติกมากเลยแล้วก็ข้างหลังที่บอกก็คือมันก็เห็นใบไม้ร่วงแบบใช่โอ้โหยังกับแบบเกาหลีพี่ในรอบ2ปีที่ผ่านมาเปิดเวอร์ชั่นแบบอย่างนี้แล้วอยู่กัน2คนเนี่ยก็มีครับมีประมาณสัก 3-4 วันได้แต่วันที่ใช้มุ้งลวดเนี่ย 80% ของการอยู่ได้เลยครับผมแล้วก็เดี๋ยวจากตรงนี้เนี่ยจะให้พี่ดอนพาไปดูอีก2ห้องหลักที่เหลือได้เดี๋ยวเราเริ่มดูห้องทำงานก่อนแล้วกันครับได้โอเคครับไปครับตอนนี้พี่ดอนก็พาเข้ามาดูในห้องทำงานนะครับใช่ก็รวมๆครับว่าเป็นห้องไว้หลบเมียหลบภรรยาหน้าทำอะไรทั้งสิ้นมีโต๊ะทำงานแล้วก็ชอบสะสมหนังสือทำเป็นชั้นวางที่ให้มองเห็นหนังสือดูเป็นของสะสมอะไรอย่างนี้ไปแล้วก็นอกจากสะสมหนังสือแล้วก็เมื่อก่อนชอบดูหนังแล้วก็เป็นฟอร์แมตเก่าครับฟอร์แมตวิดีโอกับมีเครื่องเล่นวิดีโอด้วยนะยังใช้ได้อยู่ครับแต่ก็ไม่ค่อยได้ดูแล้วก็เป็นเหมือนกับห้องเคฟของผมเอาไว้เก็บของสะสมเก่าๆไว้ครับแต่ที่เหลือก็เป็นตู้เสื้อผ้าของผมเองแค่นี้ใต้ที่นั่งตรงนี้ก็ยังเป็นที่เก็บของได้ด้วยนี่เปิดได้ครับเปิดได้ครับซึ่งจริงๆถามว่าตรงเนี้ยถ้าเราไม่ทำเป็นช่องเปิดเราจะทำเป็นพื้นที่เก็บของยาวเลยก็ได้แต่ผมก็ว่าน่าจะอึดอัดกว่าครับอันนี้ก็ยอมเปิดเพื่อให้ถ่ายเทได้นะครับแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นเก็บของด้านล่างตอนนี้ก็เป็นฟังก์ชันแบบ Bay Window แทนใช่ครับแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำตัวครับอันนี้ก็คือมีเป็นแบบชาวเวอร์มีอะไรได้เลยใช่ครับก็มีดีเทลสำหรับแฮนดิแคปอยู่นิดๆหน่อยๆโอเคทีนี้มีอย่างนึงในห้องนี้ที่อยากให้พี่ดอนเล่าก็คือเป็นดีเทลตามขอบมุมห้องอย่างด้านล่างเองเราจะเห็นว่ามันจะมีเป็นแบบช่องว่างเล็กๆที่พี่เว้นเอาไว้นะครับหรือแม้แต่บนฝ้าเองก็ตามเป็นแบบ shadow line แบบนี้ครับใช่สำหรับพื้นก่อนแล้วกันพื้นเนี่ยมันก็จากเริ่มเดิมที่เราเล่ากันว่าเรากลัวกันเรื่องไม้มันจะขยายตัวได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นปกติทั่วไปเนี่ยเขาจะใช้บัวมาปิดระหว่างผนังพื้นเขาจะกอดไม้ไม่สุดแนวกำแพงมีช่องไว้แล้วก็เอาบัวมาบังเรายังใช้หลักการนั้นอยู่แต่เราไม่อยากมีบัวเราทำคล้ายๆเป็นแนวร่องเอาเหล็กกล่องครับดันเข้าไปในผนังให้เกิดเป็นร่องแทนเพื่อที่เวลาเราเอาไม้มาก่อเนี่ยเราจะได้ปูไม้ไปจนเกือบชิดแนวผนังนี่แหละแต่มันยังจะมีร่องอยู่ข้างหลังนี้แทนซึ่งสุดท้ายมันก็เลยเกิดกลายเป็นคล้ายเป็นแนว shadow line ที่อยู่ที่ด้านล่างเพื่อเราจะไม่เห็นขอบบัวขอบอะไรที่ดูเยอะแยะแบบหนาเตอะไปหน่อยพอมันมีข้างล่างปุ๊บก็อยากให้มีข้างบน แล้วก็เป็นวิธีการจบของฝ้ากับผนังให้มันดูเรียบร้อยขึ้นไม่ให้แบบแค่ฝ้ามาชนกับผนังแล้วจะแบบโอกาสที่ฝ้ามันจะโค้งหรือคดอะไรเงี้ยมันจะมีสูงแล้วก็ใช้วิธีนี้ทำให้มันเกิดเรียบร้อยแล้วมันก็ช่วยทำให้มันเกิดไอ้ที่เรียกว่า shadow line มันทำให้สเปซเนี่ยมันถูกคล้ายๆไฮไลท์อยู่เบาๆให้มันอ่านขอบมวลของบ้านที่แบบมันดูเป็นแบนเนี่ยดูมีมิติขึ้นมาแล้ววัสดุฝ้าด้านบนนี่คือเป็นอะไรก็ฝ้าตัวนี้กับฝ้าในห้องนั่งเล่นก็เหมือนกันคือเป็นฝ้ายิปซัมธรรมดาเลยครับเบสิกแล้วก็ส่วนของ lighting เองก็จะมีการซ่อนไฟไว้2ฝั่งเลยนะฮะก็เหมือนเดิมครับกับฝั่งในห้องนั่งเล่นที่มันอยู่ตรงด้านบนสุดของจั่วครับพอมาห้องนี้ผมยอมแพ้ให้มีซ่อนอยู่ด้านล่างนี้แทนนะฮะซึ่งก็เลยออกมาเป็นท่านี้ครับ
ซึ่งจริงๆอย่างที่พี่ดอนเล่าให้ฟังว่าตอนต้นอ่ะในส่วนของตัวคอมมานเรียจะทำแบบนี้ก็ได้แต่พี่แค่ไม่อยากเห็นว่ามันเป็นร่องหลุมลงไปผมมีความรู้สึกว่าอันนี้โรคจิต ผมมองว่าถ้าเกิดเรามองที่ประตูเนี่ยและเห็นมีขอบไรเบิ้ลขึ้นมาแล้วก็ค่อยมีสันของรองเท้าฝ้ายที่มันดูมีจังหวะที่ความต่อเนื่องในการไหลลื่นเนี่ยมันลดไปหน่อยอันนี้มันกระยึกกระยักนิดนึงนะยึกยักหน่อยคือพี่อยากเห็นปุ๊บแล้วก็ต่อไปเลยใช่มันดูให้มันดูไหลๆได้ชวนออกไปข้างนอกวิ่งมาข้างบนได้มากขึ้นแต่ก็ถือว่าเป็นประโยชน์กับผมแล้วก็คนดูแล้วกันนะพี่ให้เราเห็นว่ามันมี psychology มีเอฟเฟกต์ที่ต่างกันและมีคนได้บ้างใช่รวมไปถึงอย่างแอร์นี้ด้วยห้องนี้ก็คืออาจจะยอมนิดนึงเหมือนกันอีกครับบวกลบแล้วคืออันนั้นมันค่า maintenance เนี่ยค่าก่อสร้างมันก็สูงขึ้นนะครับเหมือนผมรู้สึกว่าการทำบ้านอ่ะมันเป็นเรื่องของการที่เราสามารถไปได้สุดเบอร์ไหนใช่ไหมพี่ถ้าสมมติว่าเราพร้อมทั้งเรื่องของบัดเจ็ตเรื่องของช่างที่มีฝีมือดีมากจริงๆอะไรเงี้ยสามารถจะทำได้ในสเกลที่แบบมันก็สมบูรณ์แบบนี้ได้ครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามวันหนึ่งโอ้ทำไปแล้วเกิดอะไรบางอย่างบัดเจ็ตไม่ไหวก็สามารถจะลดทอนได้นะครับก็ถ้าเลือกดีๆมันก็ยังโอเคอยู่ครับจากห้องทำงานเดี๋ยวจะให้พี่รอนพาไปดูห้องนอนนะครับซึ่งก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งจริงๆมันถือว่าเป็นมิเรอร์กันเลยใช่ไหมครับพี่ถูกโอเคครับเดี๋ยวพี่ดอนพาไปครับเชิญครับตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ภายในห้องนอนแล้วนะครับซึ่งอันนี้ผมก็ตั้งใจให้มุมกล้องมันเหมือนมิเรอร์กันเลย จริงๆก็คือเป็นห้องนอนที่มันอยู่คนละฝั่งกันกับห้องทำงานนะครับใช่อันนี้คือห้องที่อยู่ด้านหน้าบ้านเมื่อกี้เราไปที่ห้องอยู่ด้านหลังมาครับทีนี้ห้องนี้ก็อย่างฟังก์ชันโดยรวมก็เห็นว่ามีเตียงวางอยู่นะครับแล้วก็จริงๆพื้นที่กว้างพอที่จะวางเป็นแบบโซฟาเล็กๆอย่างนี้พี่วางเป็นฟิลเล้าแชร์ครับแล้วนอกจากนั้นแล้วมันก็มีที่เก็บเสื้อผ้าแล้วก็ยังเป็นเก็บโต๊ะเครื่องแป้งไว้มีโต๊ะเครื่องแป้งซ่อนอยู่แล้วพี่ใช่แล้วก็สามารถเปิดประตูแล้วก็เอาเก้าอี้เลื่อนออกมานั่งทำงานโต๊ะเครื่องแป้งในตัวเองเพื่อจะได้ไม่ให้เห็นของรกมากครับจุดที่น่าสนใจคือเรื่องของช่องเปิดหรือว่าช่องแสงครับคือถ้าเทียบกับห้องเมื่อกี้ที่เราบอกว่ามิเรอร์กันเนี่ยมันก็ยังคงอยู่ตำแหน่งใกล้เคียงกันนะฮะแต่ว่าพี่เปลี่ยนขนาดแล้วก็เปลี่ยนฟังก์ชันอย่างที่นั่งเมื่อกี้ผมจะนั่งตรงนี้ใช่ไหมพี่อันนี้พี่เอาไว้ข้างหน้าได้ทำไมถึงเปลี่ยนแบบนี้สวิตช์กันเล็กน้อยเพราะว่ามันตอบกับบริบทนะครับอย่างที่เล่าเนาะว่าเนี่ยมันคือด้านหน้าบ้านแล้วจริงๆคือไอ้ที่อยู่ตรงไอ้เบย์วินโดว์เนี่ยถัดไปมันก็คือแรมที่เราเดินเข้าบ้านมาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเอาง่ายๆว่าเหมือนถ้าเราเอาลงไปสุดเลยเหมือนฝั่งนู้นเนี่ยมันก็จะกลายว่ามันโปมากๆที่คนจะเข้ามาให้เห็นอยู่เราก็เลยพยายามเลือกให้มันมีสูงขึ้นมาเป็นบัฟเฟอร์นิดนึงมีรีเซ็ตผนังออกมามากกว่าตรงนู้นหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนไอ้ตัวหน้าต่างอันนี้ครับที่มันลงถึงพื้นก็คือเนื่องจากว่าเรารู้อยู่แล้วล่ะไอ้ตัวนี้มันคือด้านหน้าบ้านแล้วเราก็คิดอยู่แล้วว่ามันควรต้องมีส่วนอะไรสักอย่างหนึ่งใกล้ส่วนหน้าบ้านแต่ก็เราป้องกันเรื่อง privacy ไว้แล้วโดยการที่จะทำกำแพงต้นไม้สักอย่างหนึ่งมากั้นระหว่างส่วนนี้กับตัวบ้านไซโลที่เป็นบ้านเก่าไว้ครับก็เลยคิดว่าอยากจะให้ห้องนอนนี้เหมือนคล้ายๆมีสวนของตัวเองเซ็นไปได้ก็เลยออกมาเป็นหน้าต่างที่ลงกับถึงพื้นครับซึ่งมุมนี้ผมก็คิดว่าเป็นอีกหนึ่งมุมที่มันก็มีความสวยงามแล้วก็ดูแบบน่าอยู่นะตื่นเช้ามาก็มองไปเห็นสวนใช่แล้วก็เย็นตกเย็นจริงๆเป็นทิศตะวันตกตอนเย็นๆเนี่ยคือแดดมันก็จะลอดผ่านตรงนี้สาดเข้ามาคุณภรรยาก็ชอบมานั่งตรงนี้แล้วก็นั่งอ่านหนังสือตอนเย็นวันเสาร์อาทิตย์ได้ครับแต่อย่างที่บอกว่าตรงนี้มันต้องแก้ปัญหาเพราะว่าถ้าเรามองทะลุผ่านในกำแพงต้นไม้ไปมันคือประตูทางเข้าบ้านเลยถูกแล้วก็เป็นซอยหมู่บ้านนี่พุ่งตรงมาเลยครับ3แยกด้วยใช่ไหมครับเรียกว่าเป็นทางเกือบจะโดนอยู่บนทาง3แพร่งเลยครับก็เลยต้องหาอะไรทั้งหลายอย่างเงี้ยมาช่วยกันไว้ครับโอเคครับแล้วก็ด้านหลังก็อย่างที่คุยกันไปว่ามีห้องน้ำนะครับใช่ให้พี่ดอนพูดถึงการดีไซน์ห้องน้ำมันจะเห็นว่ามีวัสดุผนังที่เรียกมาเป็นกระเบื้องสีบลูน่ารักเลยครับพี่ห้องน้ำเนี่ยตอนออกแบบคือมี2ประเด็นก็กลับไปเรื่องเดิมคือออกแบบให้ผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นก็คือทำทุกอย่างให้มันรู้สึกว่าเป็น handicap friendly ความหมายคือระดับเหมือนเดิมอีกก็คือต้องระดับเดียวกันสำหรับวัสดุที่ใช้กลุ่มครับมันก็มีสตอรี่แบบเบสกับเรื่องบ้านเก่าคือที่บ้านเก่าเนี่ยพวกผนังที่มีการกลุ่มครับส่วนใหญ่เราจะใช้เรื่องกระเบื้องดินเผาเป็นแบบมันเป็นกระเบื้องขนาดเล็กๆครับที่มีใส่สีแล้วเวลามันเคลือบมาปุ๊บมันจะมีลายแตกลายแง่นิดๆหน่อยๆเงี้ยส
ำหรับผมมองว่ามันมีความโบราณแต่มันก็มีความเป็นโมเดิร์นอยู่นิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยครับก็เลยเลือกเอามาใช้ที่นี่โดยใช้สีให้มันเป็นโทนเกือบจะขาวล้อกับบ้านไปแล้วก็มี2สีเป็นสีคล้ายสีนมกับสีเรียกสีอะโวคาโดให้มันมีบาลานซ์เกิดขึ้นบ้างนิดหน่อยหลังจากดูภายในบ้านเรียบร้อยครับก็ให้พี่ดอนพาออกมาเดินบริเวณสวนข้างนอกอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าอยากจะขอพูดถึงบริเวณขอบตรงนี้ครับที่เราเห็นจากห้องนอนจริงๆอยากให้พี่ดอนลงดีเทลนิดนึงว่ามีต้นไม้อะไรบ้างเพราะว่าก็เป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจครับก็ต้นไม้จริงๆเนี่ยมันมีต้นหลักๆอยู่2ต้นคือต้นประธานที่วางไว้ตรงกลางเนี่ยชื่อว่าต้นว่าแม่น้ำโขงครับแล้วก็มีอีกต้นที่เล็กกว่าหน่อยนึงอยู่ตรงหัวมุมชื่อว่าต้นเสม็ดแดงครับแล้วก็จะมีอีกต้นหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าก็น่าสนใจคือต้นที่ถูกดีไซน์ไว้เป็นกำแพงต้นไม้หลักๆคือเป็นต้นหมากแดงนะครับก็ผมไปเห็นมาชอบก็เลยถามแลนด์สเคปว่ามันโอเคไหมเขาก็โอเคแต่เขาเสริมว่าแทนที่จะวางแค่หมากแดงอย่างเดียวมันจะดูโลนไปก็เลยแนะนำให้มีต้นจังเป็นเลเยอร์รองลงมาแล้วก็มีที่เบสข้างล่างก็จะมีพวกต้นใบเตยมาประคองกันไว้ครับเกิดเป็นแนวกำแพงครับแล้วก็มันเป็นคอร์ดที่สามารถจะเข้าไปเดินได้นะฮะเพราะว่าทำทางเดินไว้เขาอันนั้นเขาแลนด์สเคปช่วยคิดให้มันเดินจงกรมได้ก็เลยเป็นสวนมีกรวดไว้เพราะเราก็ไม่อยากจะปูหญ้าไปเยอะหมดเลยครับทีนี้หลังจากที่ได้ดูบ้านหลังนี้จนครบแล้วครับก็มี2ประเด็นที่อยากจะให้พี่ดอนแชร์นิดนึงครับอย่างแรกก็คือรูปแบบของบ้านเนี่ยที่มีความเป็นบ้านแบบแนวมินิมอลนะครับผมเชื่อว่าน่าจะถูกใจหลายๆคนแต่ว่าถ้าเกิดว่าให้แชร์ถึงแง่มุมที่มันอาจจะต้องมีการคอนเซิร์นถึงนิดนึงถ้าเกิดเราอยากจะทำบ้านแบบนี้ฮะพี่ดอนคิดว่ามีจุดไหนที่สำคัญบ้างไหมการออกแบบงานมินิมอลนะครับมันอาจจะเปรียบเทียบหน่อยละกันว่ามันคล้ายๆกับการทำข้าวผัดคนเราทุกคนเนี่ยอาจจะคุ้นเคยว่ามันใครก็สามารถทำได้ซึ่งก็จริงการแต่ข้าวผัดที่แบบพอกินได้กับบางทีข้าวผัดที่มันอร่อยมากๆเลยหรือข้าวผัดอะไรที่กินแล้วรู้สึกว่ามันแบบซาบซึ้งอะไรมากขนาดนั้นนะครับมันก็มีความแตกต่างกันไปซึ่งนั่นอยู่ที่ว่ารายละเอียดของโน้ตฮาวกับรายละเอียดของความสามารถในของผู้ทำครับให้มันมีรสชาติที่ลึกซึ้งขึ้นมากว่านั้นเดิมได้อีกนะครับงานมินิมอลคล้ายกันคือว่าถูกต้องครับบางคนก็อาจจะมองว่ามันก็ใกล้เคียงกับการออกแบบธรรมดาที่ฉันจัดการเองได้ไหมก็ได้แต่รายละเอียดของความลึกซึ้งทั้งในของการจัดการใช้งานที่ดีอารมณ์ของวัสดุที่เราสามารถรับรู้ได้ขนาดของสเปซได้ความสัมพันธ์เชื่อมโยงกับหลายๆสิ่งระหว่างตัวอาคารกับพื้นที่ภายนอกห้องระหว่างห้องด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็มีรายละเอียดปลีกย่อยที่เราต้องคอยช่วยคิดที่บางทีมันไม่สามารถจะอธิบายเป็นคำพูดออกมาได้หรือไม่มีอะไรที่เป็นหลักเกณฑ์ที่มัน obvious ขึ้นมาที่แบบบางทีอ่านหนังสือแล้วมันจะบอกว่าต้องทำอย่างนี้เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่างานมินิมอลมันอาจจะเป็นความใกล้เคียงที่ง่ายแต่ว่ามันก็ต้องใช้ศาสตร์และความประสบการณ์พอสมควรในการออกมาให้ได้ดีครับคือบางคนเองก็อาจจะมองว่ามินิมอลก็แค่แบบเรียบๆน้อยๆคลีนจบแต่จริงอย่างที่วันนี้เราได้ดูกันเนี่ยมันมีดีเทลเบื้องหลังอีกเยอะมากนะฮะซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่มันจำเป็นต้องมีการจัดการต้องมีการเคลียร์แบบอะไรต่างๆไว้ก่อนแล้วใช่อีกคำถามหนึ่งที่อยากถามก็คืออย่างบ้านหลังนี้ฮะมันก็เป็นบ้านที่เริ่มต้นด้วยโจทย์ที่ตั้งใจจะสร้างให้คุณพ่อคุณแม่แต่พอถูกเปลี่ยนกลายเป็นว่าพี่ดอนต้องมาอยู่เองเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมแบบคิดขึ้นได้ว่าแล้วถ้าเกิดว่าพี่ดอนอยากสร้างบ้านเองโดยที่ไม่ได้มีโจทย์นี้มาคลุมก่อนจริงๆบ้านมันจะยังคงเป็นหน้าตาแบบนี้ไหมซึ่งผมเองเชื่อว่าอาจจะไม่ใช่อาจจะต้องมีความฉูดฉาดมีอะไรบางอย่างที่พี่อาจจะอยากปล่อยของหรืออะไรมากกว่านี้ใช่ไหมฮะแต่พอมาอยู่ในนี้แล้วปุ๊บแล้วการที่พี่ได้อยู่มา 2-3 ปีแล้วก็เลยอยากรู้ว่าพอได้มาอยู่บ้านหลังนี้แล้วมันมีอะไรที่แบบว่าพี่ค้นพบบ้างแล้วก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจระหว่างการได้มาพักอาศัยในบ้านนี้ครับตอบเรื่องนี้อาจจะแบบแบ่งเป็น2พาร์ทแล้วกันครับพาร์ทแรกก็คือใช่ครับถ้าเกิดได้เริ่มออกแบบเองแต่ต้นเนี่ยจริงๆคงยังออกแบบบ้านชั้นเดียวอยู่แล้วครับเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นครอบครัวที่จะไม่มีลูกก็คืออยู่กันแค่สามีภรรยาแล้วก็มีน้องหมาแต่ถามว่าลีลาของการออกแบบคงฉูดฉาดขึ้นกว่านี้บ้างอันนั้นก็คงจะจริงครับแต่ว่าพอเราได้ออกแบบในท่านี้ในเชิงที่ว่าโดนข้อบังคับมาตั้งแต่แรกว่าควรจะเรียบร้อยให้ผู้ใหญ่อยู่มันก็เลยทำให้การออกแบบค่อนข้างจะ simple กับปกติที่ผมเคยทำมาซึ่งก็ใช่ครับแต่ว่ายังไงก็ตามทีตอนออกแบบอันเนี้ย
ยังไงผมค่อนข้างมีมุมมองของการออกแบบบ้านหรืออาคารทั้งหลายของผมคือว่าผมอยากให้สิ่งก่อสร้างที่ออกมาเนี่ยมันมีอะไรบางอย่างที่ให้หน้าจดจำหรือมีเสน่ห์ที่ชวนหลงไหลหรือหน้าดึงดูดอยู่ครับซึ่งสำหรับกรณีนี้ผมคิดว่าแค่ให้เหลือความเรียบง่ายของการที่มันมีช่องรูอยู่ตรงกลางและมีส่วนเชื่อมต่ออะไรท่านี้ก็กลายเป็นว่าไอ้สิ่งเนี้ยพอเรามาสร้างจริงแล้วได้มาอยู่จริง2 ปีแล้วมันก็เปลี่ยนทัศนคติของผมในเรื่องของการออกแบบที่ว่าก็ใช่นะบางทีเรื่องของการที่ทำอะไรที่เป็นเรื่องเรียบง่ายๆอย่างเงี้ยแต่เรามั่นคงในการพยายามทำสิ่งนี้ให้มันเกิดแล้วมันชัดขึ้นได้เนี่ยมันก็แข็งแรงพอที่ทำให้งานเราเนี่ยมีเสน่ห์หรือมีความน่าจดจำได้เพียงแต่วิธีการสร้างเสน่ห์หรือวิธีการนำเสนอเสน่ห์ให้คนรับรู้ได้เนี่ยมันอาจจะแตกไปจากที่เราเคยทำก่อนหน้านี้ตรงที่เมื่อก่อนมันอาจจะตะโกนมากกว่านี้อันนี้ก็จะมาในแบบที่เงียบๆอยู่เรื่อยๆได้มากกว่าการได้รับรู้การเห็นภาพของธรรมชาติทั้งสองฝั่งมีการปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันก็มีไดนามิกแบบเบาๆของมันเองที่ทำให้บ้านมันดูมีชีวิตเกิดขึ้นได้ครับ